ทำไรพี่องไอสัตว์ถ่ายแล้วเหรอตกใจจริงสัตว์กูใส่เสื้อก่อนได้ไหมได้ตอนนี้คือกูกำลังหาของกินในตู้เย็นเพราะว่าข้างนอกเขาไม่ให้นั่งกินแล้วก็พอสั่งของมาจากข้างนอกอ่ะกูก็ไม่รู้จะกินอะไรดีเพราะว่ากูชอบทำกับข้าวกินเองตอนนี้กูก็เลยมาหาของในตู้เย็นว่ามีของเหลืออะไรให้กินบ้างแล้วอะไรที่ทำกินได้บ้างตู้เย็นร้องไหมเปิดไว้นานแล้วร้องดูกะเพราหมูปลาทูที่มีแต่ปลาไก่เบคอนอีสัตว์ไอสัตว์ขยันร้องต้นหอมใช้เท้าโอ้ยสัตว์โดนใส่นี้ไปกูบอกนะฉีกถ้าไม่ชอบผิวเรียบกูมีผิวกูขาดแตงกวาคือเทศผักไอ้เหี้ยบ้านนี้เป็นเต่าเหรอพริกไทยหอมแดงมะนาวมีทั้งแบบแพ็คมีทั้งแบบถุงมีทั้งแบบไม่ใส่เหี้ยอะไรเลยกูเริ่มคิดแล้วว่าไอ้เหี้ยที่นี่แม่งคืออะไรวะเห็ดเข็มทองพริกจินดาแดงที่เหี่ยวแล้วสับๆเลยสัตว์พริกชี้ฟ้าที่ควรบริโภคก่อนวันที่29เดือน5กูเริ่มเจออะไรที่ไม่ใช่ผักแล้วชีสใช้เท้าดองไปเกาหลีนะตอนนี้โคตรจังกูเริ่มเจออะไรที่เป็นอาหารที่ไม่ใช่ผักแล้วไก่ซอสปรุงรสไอ้เหี้ยมะนาวโอ้โหโบราณไก่ไม่ต้องดูวันที่มึงดูแค่คาบถ้าคนตายก็คือน้ำเหลืองออกจากศพหมดไป2 ชั้นแล้วอีกชั้นหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือกูบอกเลยไอ้เหี้ยมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยแผ่นเกี๊ยวเฮ้ยไอสัตว์แหนมตุ้มจิ๋วของจริงอยู่ข้างล่างกูบอกเลยกระแดไอติมกุ้งแก้วกุ้งเด้งสันคอหมูจะไม่แดกหมูไม่ทำกูจะไม่ทำสิ่งที่กูกินไม่ได้เด็ดขาดเนื้อปลาดอลลี่กูรอดตายแล้วแน่ๆไก่บดแช่แข็งกระดูกหมูมีเมนูเนื้อหมดแล้วแค่นี้เราก็กินให้หมดแล้วและนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราคัดมาแล้วว่าเราจะกินอะไรโดยเราจะให้มานะเป็นผู้เลือกมานะหยิบสิ่งที่มานะหยิบขึ้นมาก็คือไก่บดลงไว้สิ่งที่มานะเลือกก็คือหนักไปมาละใช้เท้าอันนี้น่าจะเป็นต้นหอมผักชีแล้วก็ขึ้นข้าวเลยไม่รู้กุ้งเราเป็นถูกยังว่าจะทำอะไรผัดผักที่อะไรใส่ต้นหอมผักชีมีแผ่นเกี๊ยวด้วยขนมจีบอยู่บ้านเดียวกูไม่ได้มึง2 คนนะเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คืออันนี้ย่างเกี๊ยวน้ำเคยทำเกี๊ยวน้ำลงในIGแล้วลูกทูนบอกว่าอุ้ยมันน่ากินยังเลยวันนี้เรามาทำเกี๊ยวน้ำกินอีกทีดีกว่าเพราะว่าแผ่นเกี๊ยวมันจะหมดอายุก่อนตั้งแต่วันนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำเกี๊ยวน้ำสูตรเลวันดอฟสกี้ปี้ในกระต๊อบกันเลยดีกว่ารับรองอร่อยแน่นอนที่ปัญหาคือเก็บของที่ไม่ใช้เข้าตู้นี่แหละถ้าตอนกูทำกินอยู่ที่บ้านกูก็ไม่ได้ลื้อของออกเยอะขนาดนี้นะนี่ก็ทำให้ดูว่ามันมีอะไรอยู่ในบ้านบ้างเราก็ได้ไปเลือกทำA few moments later ระหว่างที่เราจะเริ่มทำเกี๊ยวน้ำเราทำน้ำซุปก่อนเพราะว่าหมูที่เอาจากช่องฟิตยังไม่ละลายเลยต้มน้ำซุปไว้ก่อนแล้วเราก็จะมาละลายพวกกระดูกหมูแต่วันนี้เหมือนของเราขาดไปอย่างหนึ่งอะของในตู้เย็นเรามีไม่ครบขาดอะไรไปหอมหัวใหญ่ใช้หอมหัวแดงได้ไหมหอมหัวแดงไม่ได้ไม่ได้ทำแกงอ่อมเลยหอมใหญ่มันจะให้ความหวานของน้ำซุปแต่ไม่ต้องห่วงใส่น้ำตาลได้เดินหาอะไรก่อนน้ำตาลไม่หาเขียงแล้วเขียงนี่อะเขียงนี่ไหนวะนี่โอ้แล้วเราปอกใช้เท้าก่อนหัวหางตัดทิ้งปอกเปลือกเสน่ห์การทำอาหารที่ผมเป็นไงคะเสน่ห์การทำอาหารของผมเหรอครับอาหารอ่ะมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะแล้วยิ่งแบบการทำอาหารเป็นมันก็ยิ่งมีเสน่ห์แล้วก็ยิ่งเป็นผู้ชายอ่ะที่ทำอาหารเป็นมันก็ยิ่งมีเสน่ห์การทำกับข้าวเนี่ยสนุกหั่นใช้เท้าแล้วเราจะแช่น้ำเกลือไว้หน่อยการแช่ผักในน้ำเกลือมันจะทำให้เราผักที่เราหั่นไว้มันไม่ดำอย่างเช่นพวกมะเขืออะไรเงี้ยแต่ใช้เท้ามันไม่แช่มันก็ไม่ดำนะแต่นี่เราแค่แบบแช่หน่อยทำทรงมะระนี่ก็ต้องแช่นะมันช่วยลดขมได้มะระใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะในน้ำซุปอะแต่ว่าชอบกินมะระที่อยู่ในน้ำซุปอะหลายคนบอกว่ามันขมแต่จริงต้มไปนานๆแล้วมันไม่ขมนะนั้นพี่องกินสดให้ดูเลยค่ะกินสดขม for YouTube for subscribe 10,000 ซับต้องมีกินมะระสดอะจริงเอาเล
จริงปะเนี่ยให้กูกินมะระสดเนี่ยนะมะระสดแม่งไม่ใจเลยครับกูกินไส้ในมันดีกว่าไส้ในมันอะขม แต่ว่าให้ทำเพื่อ YouTube ว่าให้คุณกินมะระสดอะกูทำได้มากกว่านั้นกูกินไส้ในมันน้ำตาไหลแล้วจีแล้วน้ำตาไหลหมดแล้ว กูกินมะระขมมึงเอากาแฟมาให้กูกินโธ่เราจะไม่แช่มะระกับใช้เท้ารวมกันนะครับระหว่างที่เรารอหมูละลายเราก็จะมาหั่นต้นหอมสับที่ละเอียดขนาดนี้สปอนเซอร์มีดเข้าได้ครับมีดที่บ้านไม่คมแล้วเข้าได้ครับที่รับมีดก็ได้หินรับมีดอ่ะเข้ามาเลยถามว่าทำไมเราไม่หั่นชีไปพร้อมกันเลยมันยากเพราะว่ามีดไม่คมทำทีละอย่างแล้วค่อยเอามือไปคดเนาะกูทนไม่ไหวแล้วรับไปรับมาที่เป็นนี่ฮิบุระบาโตไซใช้มีดสลับคมอันนี้ขึ้นช่ายนะบางคนเรียกตั้งโอก็คือตั้งโอนะขึ้นช่ายก็คือขึ้นช่ายลากไม่ใช้เอาไปใส่น้ำซุปหั่นขึ้นช่ายใช้มือที่เราล้างแล้วคลุกให้เข้ากันหลายคนงงว่าทำไมผมไม่กินหมูแต่ว่าใช้กระดูกหมูทำน้ำซุปแล้วมึงกินได้วันที่ผมเจรจาคุยสัญญาเขาพระพิฆเนศไว้ว่าถ้าผมได้ในสิ่งที่ขอผมจะเลิกกินเนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็น้ำบัลลมตลอดชีวิตใช่ไหมคือตอนขอก็คิดนะถ้ากูไปกินก๋วยเตี๋ยวปลาน้ำซุปเป็นกระดูกหมูกินไม่ได้ดิวะยกเว้นไว้ข้อนึงแค่จะไม่กินเนื้อมันโดยตรงหรือว่าถ้าเผลอกินไปโดนก็ถือว่าขอโทษขออภัยแล้วหมูกระทะก็อย่าไปกินหมูดิแล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรอีกวะน้ำซุปเราก็เดือดแล้วเราจะใส่ของที่จะทำให้น้ำซุปเรากลมกล่อมคือมีกระดูกที่เล็ก2ตัวแล้วก็ไขสันหลังของช้างแมมมอสอีก3ชิ้นตามไปด้วยซอสเค็มแต่ดีก็คือเกลือนั่นเองปิดฝาปิดให้มันมีไอออกมาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคอยช้อนไขมันคือบางคนก็เอาไปต้มก่อนรอบนึงนะเพราะว่าเขาไม่อยากแบบมาช้อนไขมันแล้วก็ไม่อยากมาช้อนอะไรเยอะเงี้ยผมว่าถ้าต้มไปอย่างเงี้ยน้ำซุปมันจะหวานกว่าเพราะว่าถ้าต้มไปแล้วรอบนึงความหวานของเนื้อมันจะออกไปหมดระหว่างนี้เราก็จะมาทำเครื่องปรุงที่จะไปทำไส้เกี๊ยวเครื่องปรุงเรากระเทียมมาหน่อยแป้งมันกูมาหาพี่ไข่ดำไม่เครื่องปรุงเหรอไม่ได้ปรุงเอาไว้แดกเองกระเทียมผมปอกกระเทียมไปแล้วเนี่ยไอสัตว์เม็ดเล็กด้วยแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับถูกปอกนี่เห็นปะเลขลายไอ้เหี้ยไม่ได้เสียซีมซีก็หยิบเอาตัวเม็ดไอ้เปลือกเล็กนี่เป็นไม่เป็นไรตามไปมันก็แหละเราใส่กระเทียมไปแล้วใช่ไหมรากผักชีหั่นต้องหน่อยก็ได้จะได้ตำง่ายของบางอย่างใส่แต่พอดีครับใส่เยอะมันก็ไม่ดีทำไมครับเปลืองพริกไทยดำหน่อยเลยใส่เกลือลงไปหน่อยเพื่อไม่ให้กระเด็นใช่เหรอใช่ใส่เกลือแล้วไม่กระเด็นเหรอถ้ากูตำแล้วกระเด็นอ่ะเฮ้ยการใส่เกลือในครกคือไม่กระเด็นจริงๆพี่จริงเหรอโอ้โหท้อเลยสัตว์มันเริ่มแหลกให้กูเลยเนี่ยใส่เกลือแล้วไม่กระเด็นกูเห็นไม่มีเหี้ยอะไรเหลืออยู่ในครกเลยเนี่ย A few moments later พอเอาเก็บยาพอเราต้มไปแล้วมันจะมีคราบไขมันที่ออกจากสัตว์เห็นไหมเนี่ยเราค่อยมาช้อนออกไอ้ไขมันตัวเนี้ยมันจะทำให้น้ำซุปเราอยู่ได้ไม่นานถ้ามันเยอะเราก็ช้อนออกเรื่อยๆนะช้อนได้ตลอดเวลาเลยพอมันเดือดเราช้อนนี่ออกใช่ป่ะเบาแก๊สลงหน่อยแล้วก็ใส่ผักไปเติมไปอันนี้ก็ไม่ต้องทุบตุ้มตามอันนี้ขนมอะไรพี่โอ๋ตุ้มตามไม่ใช่ติดกระโหลกต้องใส่พริกไทยไปในน้ำซุปด้วยบางคนก็ใช้ผ้าขาวห่อใช่ป่ะแต่ว่าเนี้ยเราทำตามดีตามเกิดเราไม่ต้องใช้ผ้าขาวห่อก็ได้แต่ก่อนทุบอะผมจะไม่เอาไปโขกเจาะรูให้อากาศมันออกแล้วก็ทุบหยาบๆนี่แค่นี้แหละห่อหนึ่งใส่ไปเลยขาดอะไรเลยกระเทียมปอกก็ได้ไม่ปอกก็ได้นะใส่ไปขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการทำไส้เกี๊ยวเราจะมาปรุงไส้เกี๊ยวก่อนสิ่งแรกที่เราจะใส่ไส้เกี๊ยวก็คือนี่ที่เราโขลกไว้นะฮะใส่ไปเลย
ดูไส้เกี๊ยวว่าเรามีอะไรบ้าง เป็นเนื้อไก่เนื้อกุ้งไก่โลนึงกุ้ง7 ขีดใส่ลงไปเลยผงนัวชนิดที่1นิดนึงอย่าไปใส่เยอะผงนัวชนิดที่2อย่าไปใส่เยอะน้ำตาลอย่าไปใส่เยอะเกลือนิดนึงพอซอสหอยนางรมเอาไปกะเอานะซอสฝาเขียวแป้งมันถ้าใครไม่มีมันก็ข้าวโพดก็ได้ใส่กะเอามันจะทำให้เนื้อมันเด้งมันเกาะตัวกันอะแล้วเราก็จะมาลงมือคลุกเลยนะฮะไก่มีความเย็นอะมึงขยำมันแข็งอยู่อะแต่มันดีนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะยิ่งแบบเราทำเนื้อสัตว์มีความเย็นอะมันจะยิ่งจะทำให้แบบไส้มันเด้งยิ่งคั้นยิ่งเหนียวยิ่งอร่อยหลังจากที่เราคลุกไส้เกี๊ยวเสร็จแล้วเราก็ออกมาใส่ถ้วยแล้วก็เราก็จะทำการแรปคนละแรปอีสัตว์นี่ก็ตลกเราจะแรปเพื่อเอาไปแช่ฟรีซไว้ให้เนื้อมันเด้งขึ้นบีบไอ้สัตว์เหี้ยไปแล้วระหว่างนี้เราไปปรุงน้ำซุปเพิ่มกันดีกว่าเราก็จะใส่ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวกากเอาผงนัวสักเล็กน้อยผงนัวสูตรที่2สักเล็กน้อยใส่ไปนะครับอะไรที่คิดว่ามันอร่อยก็ใส่ไปเนื่องจากที่ไม่มีผักที่สารให้ความหวานแล้วก็ใส่น้ำตาลไปสัก1 ช้อนเอาละฮะถึงขั้นตอนการห่อเกี๊ยวแล้วครับเราก็จะได้กินและใกล้ความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เราต้องมีก็คือแผ่นเกี๊ยวยี่ห้อนำชัยนะครับอันนี้ผมแนะนำนะผมชอบเวลาห่อเกี๊ยวมันรู้สึกว่าแผ่นเกี๊ยวมันไม่หนาเวลามันลวกน้ำไปแล้วมือล้างแล้วนะครับไส้อย่าไปใส่เยอะนะครับตอนแรกตอนที่ผมลองกินเองผมก็ใส่เยอะแบบที่อยากกินเกี๊ยวคำโตๆว่ะพอใส่เยอะแล้วห่อไม่ได้เลยใส่แค่นี้พอเนี่ยช้อนน่ะนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะปึ๊บห่อไปเลยม้วนไปเลยแล้วก็ปิดหัวหางเห็นป่ะมันจะเป็นตัวอย่างนี้ด้วยวงกลมนี่แล้วเราก็แปะน้ำไปนิดนึงให้เกี๊ยวมันติดนี่ได้แล้วตัวนึงอ้วนเวลาออกแล้วมันจะพองขึ้นมาอีกก็วางไว้เราห่อเสร็จแล้วเกี๊ยว1 ห่อเราห่อแค่พอทำกินก่อนนะครับถ้าเราห่อทิ้งไว้เยอะๆมันจะไม่ค่อยดีก็จะไปลวกทำเกี๊ยวน้ำกินเลยไปถึงเวลาการต้มเกี๊ยวแล้วครับเปิดเตาแก๊สก่อนเตาแก๊สรอน้ำซุปเดือดน้ำเดือดแล้วลวกเกี๊ยวใส่ไปเลยใส่แค่พอกินก่อน1 ถ้วยพอกินก็คือลวกหมดนี่แหละ10 ตัวระหว่างนี้เราไม่ต้องไปคนมันนะรอให้มันสุกอ่ะไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดกันเพราะว่าตรงแผ่นแป้งมันมีแป้งมันติดอยู่เนี่ยพอเกี๊ยวมันใกล้สุกแล้วมันจะลอยแผ่นแป้งมันจะใสจนเห็นแบบเนื้อไส้ข้างในอ่ะลอยสักพักหนึ่งกูว่าสุกแล้วนะเรากินเลยไหมเอาเลยมันกูเริ่มหิวแล้วพอเกี๊ยวสุกแล้วใช่ไหมเราก็มาตักเกี๊ยวใส่ถ้วยโรยผักโรยเครื่องปรุงรอใส่น้ำซุปเดี๋ยวทำให้ดูเสร็จแล้วครับเกี๊ยวน้ำสูตรเลวานอฟสกี้แต่จริงวันนี้ผมมีลูกค้านะวันนี้ผมทำให้ลูกค้าต้องได้กินคนแรกรอไปดูว่าลูกค้าผมเป็นใครน้ำตาไหลเลยสัตว์ ลูกค้ากู ร้อนไอ้เหี้ยจริงๆเมนูนี้มันเป็นของให้คนทำนะมันชอบกินเพราะกูทำอร่อยชามละ45,000นะครับแล้ววัตถุดิบกูก็ไม่ได้ซื้อด้วยแกมซื้อแค่เรื่อยสัตว์ถึงเวลากินแล้วคำโตๆที่ไม่ใช่รายการบางโตแต่เป็นเกี๊ยวอร่อยอ่ะของไม่ปังเลยอร่อยหลายคนงงว่าทำไมเกี๊ยวเราไม่มีผัดไม่มีกวางตุ้งไม่มีหมูแดงของเราเป็นเกี๊ยวสูตรฮ่องกงจะกินที่ไหนในคุกมันเป็นของที่กินแบบเวลาเราแห้งๆเวลาเราทำงานไปเนี่ยสดน้ำซุปในโล่งคอเดาไม่ออกเลยเว้ยว่าแบบบนโลกวันนี้ไม่จะมีใครที่ทำเกี๊ยวน้ำอร่อยเท่าผมหรอวะทำขายคือรวยตามด้วยน้ำ
เอาว่ามันอร่อย อร่อยนะ พี่โอ่งเป็นไร กูเผ็ดพริกขี้อะไรพริกสำหรับ EP นี้นะครับก็จบลงมาแล้วเกี๊ยวน้ำสุดแซ่บสูตรเลวานดอฟสกี้ปี้ในกระต๊อบใครที่เห็นสูตรหรือว่าก็เอาไปทำกินได้นะครับทุกคนสามารถไปอัดแอปทำได้นะเอาไส้เนี่ยใส่เกี๊ยวไม่ต้องทำเกี๊ยวน้ำแล้วเอาไปทอดเอาไปทำเป็นขนมจีบก็ได้แล้วแต่ทุกคนชอบสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าอยากเห็นผมทำอะไรนะครับทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยครับทุกคอมเมนต์ผมนั่งอ่านเองทั้งวันทั้งคืนเลยเพราะว่าผมไม่ได้นอนเพราะคอมเมนต์นะเพราะว่าคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากผมจะเอาในคอมเมนต์นั้นนะครับมาทำอย่าลืมนะครับช่องเลวานดอฟสกินเลวานดอฟ_SK นะครับฝากด้วยครับสำหรับวีนี้ลาไปก่อนครับลืมอีกอย่างหนึ่งนี่ EP 4แหละทำแค่4 EP นะครับสปอนเซอร์เรายังไม่มีนะครับแต่ว่าการที่เราจะทำอาหารให้อร่อยเนี่ยอยู่ที่เสื้อครับ Fat and Furious ใครนะครับหลายคนถามผมมาว่าพี่โอ่งใส่เสื้ออะไรทำไมดูเท่จังผมใส่เสื้อ Fat and Furious นะครับสามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook หรือว่า IG ของ Fat and Furious ได้เลยนะครับเสื้อผ้ามีแต่ไซส์คนตัวใหญ่คนตัวเล็กก็ใส่ได้คนตัวผอมก็ใส่ได้คนตัวผอมใส่ก็เป็นใส่โอเวอร์ไซส์ผมรับรองว่าใส่ Fat and Furious แล้วทำกับข้าวอร่อยขึ้นจริงๆครับอย่าลืมนะครับ EP หน้ามีแน่นอนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่รอชมครับว่าจะเป็นอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมทำให้ดูสวัสดีครับ